การโดนทรยศหักหลังครั้งนี้เนี่ยคือสิ่งที่เรารอคอยมันจะปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระเราจะเลิกขายของให้แบรนด์อื่นต่อไปนี้เราจะออกแบบเองผลิตเองจัดจำหน่ายเองนี่คือคำพูดของฟิลผู้ก่อตั้ง Nike ค่ะเขาพูดสิ่งนี้ให้กับพนักงานของเขาฟังในวันที่เกิดวิกฤตโดนพาร์ทเนอร์ของเขาหักหลังและทุกคนกำลังซึมจ่อยไปเลยนะคะและคำพูดที่ให้กำลังใจของฟิลเนี่ยมันได้ผลด้วยค่ะมันทำให้พนักงานในองค์กรของ Nike ที่กำลังห่อเหี่ยวกลับมาเป็นกองทัพที่เข้มแข็งได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ผลักดันแบรนด์ Nike ให้มันเดินต่อไปข้างหน้าซึ่งการโจมตีจากพาร์ทเนอร์ที่อยู่นอกประเทศที่ว่าเจ็บแล้วการโดนจ้องโจมตีจากคู่แข่งในประเทศสนุกกว่าอีกนะคะบอกเลยว่า Nike ถ้าไม่ใช่นักสู้ตายคาตลาดไปนานแล้วแต่ว่ามันไม่ใช่ไง Nike โคตรสู้โคตรเอาแล้ววันนี้เราไปฟังกันเลยนะคะกับ EP ที่ 2 สมรภูมิ Just Do It ก็แค่ทำดีวะของ Nike ค่ะสนับสนุนข้อมูล Nike EP ที่ 2 สมรภูมิ Just Do It ของช่องทราย Money Monster กันได้ที่ QR Code นี้ค่ะหรือว่าสนับสนุนช่องทรายกันได้ง่ายๆนะคะก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันและที่อยากให้ทำมากที่สุดคือกด Subscribe ไว้ให้หน่อยสิเผื่อว่าคราวหน้าทรายลงคลิปใหม่เราจะได้เจอกันไงดีเปล่าขอบคุณค่ะต่อจากเหตุการณ์ตอนที่1นะคะก็คือฟิลเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้ง Nike ซึ่งตอนแรกไม่ได้ชื่อ Nike นะชื่อ Blue Ribbon Sports ค่ะเขาก็ไปเอารองเท้าของ Onizuka จากญี่ปุ่นเนี่ยมาขายในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ขายดิบขายดีโอ้โหโตดีเลยซึ่งตอนนั้นเนี่ยต่อจากภาค1คือฟิลเขายังไม่รู้นะคะว่าOnizuka เนี่ยเขามีแผนที่จะแบบหักหลังเขาอยู่หรือเปล่าเพียงแต่ว่าตอนนั้นขายดีก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปขอขยายสัญญากับ Onizuka ดีกว่าเพราะว่าตอนแรกฟิล Blue Ribbon นะคะเขาเคยทำสัญญาว่าจะขอเป็นตัวแทนขายแบบ Exclusive เจ้า Onizuka ในสหรัฐอเมริกาฝั่งตะวันออกแต่ขายดีจัดก็เลยบอกว่าขอเพิ่มสัญญาได้ปะขอเป็นแบบว่าขายในสหรัฐอเมริกาทั้งประเทศเลยได้ไหมซึ่งตอนแรก Onizuka เขาได้ยิน request นี้เขาบอกว่าไม่ดีกว่าเพราะว่า Onizuka มองว่า Blue Ribbonเล็กไปไม่มั่นคงหรือเปล่าเขาอยากได้บริษัทตัวแทนจัดจำหน่ายที่แบบใหญ่กว่านี้มั่นคงกว่านี้เช่นแบบมีออฟฟิศอยู่ฝั่งตะวันออกฟิลได้ยินแล้วบอกว่าเฮ้ยออฟฟิศฝั่งตะวันออกแค่นั้นใช่ไหมมีดิซึ่งจริงๆไม่มีนะคะOnizukaเขาก็เลยแบบยูมีออฟฟิศฝั่งตะวันออกโอเคงั้นให้ Blue Ribbon เป็นตัวแทนขายทั้งประเทศก็ได้Onizukaเขาก็เชื่อทั้งที่จริงนะบอกเลยว่าสิ่งที่ฟิลพูดกับOnizukaนี่คือการโกหกครั้งที่2ปะครั้งแรกก็คือตอนโกหกว่ามีบริษัท Blue Ribbon Sports ซึ่งไม่มีจริงไงครั้งนี้ก็เหมือนกันที่ฟิลไปโกหกOnizukaว่ามีออฟฟิศฝั่งตะวันออกแต่จริงๆแล้วไม่มีแต่ใดๆก็คือOnizukaก็เชื่อแล้วฟิลก็ได้เซ็นสัญญาเป็นแบบผู้จัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวรองเท้าOnizukaทั้งประเทศสหรัฐอเมริกาตอนนั้นฟิลเขาก็เลยสั่งซื้อรองเท้าOnizukaมาเพิ่มอีก 20,000 คู่นะคะเดี๋ยวจะเอามาขายOnizukaก็บอกว่าโอเคจัดไปเดี๋ยวจะจัดส่งรองเท้าเอาไปส่งที่ไหนดีออฟฟิศฝั่งตะวันออกของ Blue Ribbon Sports เนาะแต่ก็อย่างที่บอกออฟฟิศมันไม่มีค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ฟิลจะต้องทำแบบเร่งด่วนสุดๆเลยก็คือทำออฟฟิศแต่ในเมื่อมันไม่มีแล้วจะทำออฟฟิศมันต้องใช้เงินใช่ไหมคะฟิลก็เลยทำการระดมทุนค่ะไม่ว่าจะเป็นการแจกใบปลิวหรือว่าเป็นการชักชวนนักลงทุนอะไรใดๆให้เอาเงินเนี่ยมาลงกับ Blue Ribbon Sports นะคะบอกว่าเราเป็นบริษัทที่โตเร็วมากเลยนะตอนนี้เรากำลังจะตั้งออฟฟิศแต่ปรากฏมันไม่มีนักลงทุนเอาเงินมาลงกับ Blue Ribbon Sports เลยค่ะคือไม่มีใครเชื่อใจเลยเอาจริงฟิลก็รู้สึกค่อนข้างขายหน้านะคะที่ไม่มีนักลงทุนเอาเงินมาลงเลยเพียงแต่ว่ายังโชคดีที่มีพ่อแม่ของพนักงานรุ่นแรกๆเลยของ Blue Ribbon Sports อะค่ะเขารู้ว่าฟิลต้องการเงินสดมากๆที่จะเอามาลงทุนแบบค่อนข้างเร่งด่วนเลยก็เลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวลุงกับป้าเอาเงินมาลงให้ $8,000 สหรัฐนะซึ่งเอาจริงๆฟิลไม่ได้อยากจะได้เงินนั้นขนาดนั้นเพราะฟิลก็รู้ว่าไอ้เงิน $8,000 ของคุณลุงคุณป้าคู่นี้ค่ะเป็นเงินที่คุณลุงกับคุณป้าเก็บมาทั้งชีวิตแล้วฟิลก็รู้ด้วยว่าการทำธุรกิจมีความเสี่ยงแปลว่าถ้าไม่ประสบความสำเร็จเงินก้อนนี้หายฟิลก็กระอักกระอ่วงนะแต่เอาจริงๆวันนั้นน่ะธุรกิจของฟิลที่ฟิลรู้สึกไปเองว่ามันโตได้ดีมันไม่มีใครเชื่อจริงๆธนาคารก็ไม่อยากจะปล่อยกู้ก็เลยทำให้ฟิลจำเป็นที่จะต้องใช้เงิน $8,000 ก้อนนั้นนั่นแหละที่จะเอาไปลงทุนและทำออฟฟิศค่ะ
และ next station นะคะก็คือการขยายธุรกิจมีออฟฟิศละได้รองเท้าตัวอย่างมาละ 20,000 คู่ถ้างั้นก็ทำการขายละกันแล้วก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ EP แรกนะคะว่ารองเท้าของฟิลมันขายดีอยู่แล้วค่ะมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาต่อมานะคะเป็นเรียกว่า happy problem ก็ได้นะว่าธุรกิจมันขยายทุกอย่างมันขยายค่ะหน้าร้านมันขยายพนักงานมันขยายอะไรมันขยายมันก็เลยทำให้ fixed cost มันขยายด้วยเพราะฉะนั้นวิธีแก้ไขปัญหานี้ทางเดียวที่ดีที่สุดเลยนะคะคือฟิลจะต้องขายรองเท้าให้ได้เยอะขึ้นค่ะฟิลก็เลยทำการ request ไปที่โอนิสกะฝั่งญี่ปุ่นนะคะว่าเดี๋ยวเรารบกวนส่งรองเท้ามาให้เราขายเพิ่มได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่ง request ไปเรียบร้อยแล้วว่าเราขายดีมากเลยนะมันไม่พอขายแล้วส่งมาให้อีกได้ไหมโอนิสกะก็ไม่ได้เร่งการผลิตเพื่อที่จะส่งมาให้ค่ะคือเคยส่งให้เท่าไหนก็ส่งเท่านั้นไม่ได้ลดนะแต่ก็คือจังหวะเดิมต่อให้ฟิลจะเร่งโอนิสกะแค่ไหนก็ตามก็จะได้ของเท่าเดิมญี่ปุ่นไม่ได้สนใจจนกระทั่งตอนหลังฟิลมารู้ว่าโอนิสกะที่ญี่ปุ่นก็คือขายดีมากเหมือนกันโอนิสกะเขาก็เลยเลือกที่จะขายให้กับลูกค้าที่ญี่ปุ่นก่อนเหลือแล้วค่อยส่งมาที่อเมริกาอะไรเงี้ยฟิลก็เลยแบบไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่แล้วแหละฟิลก็เลยเริ่มนะว่าเฮ้ยเราขายได้ดีมากเลยนะจริงๆโอนิสกะควรจะรัก Blue Ribbon Sports เราก็ส่งของมาเยอะๆทำไมไม่ส่งมันเกิดอะไรขึ้นเนาะซึ่งตอนนั้นฟิลเขามีสถิติอยู่ในมือด้วยนะว่านักวิ่งในสหรัฐอเมริกา 70% นาทีนั้นคือใส่รองเท้าโอนิสกะที่ Blue Ribbon เอามาขายในสหรัฐอเมริกาและแล้วฟิลเขาก็ได้ไปพบหลักฐานบางอย่างนะคะคือรายชื่อตัวแทนจัดจำหน่ายรองเท้าโอนิสกะในประเทศสหรัฐอเมริกาคือยังไม่ได้เป็นหรอกแต่ว่ากำลังเจรจาอยู่พบรายชื่อเนี้ยอยู่ในกระเป๋าเอกสารของตัวแทนจากโอนิสกะนะคะที่ชื่อว่าคิตามิค่ะแล้วก็ไม่ได้พบแค่รายชื่อ18บริษัทเท่านั้นนะคะมีตารางนัดหมายด้วยฟิลเห็นปุ๊บโมโหสิจ๊ะนี่มันชัดยิ่งกว่าชัดอีกนะว่าโอนิสกะเนี่ยกำลังหาตัวแทนจัดจำหน่ายในประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อมาแทนที่ Blue Ribbon Sports ฟิลรู้ปุ๊บก็คือโกรธจัดมากๆเลยนะคะก็เลยมีการจัดประชุมกันเกิดขึ้นค่ะซึ่งเอาจริงๆฟิลเองเขาก็กังวลเหมือนกันนะคะว่าแบบเฮ้ยโอนิสกะจะไม่ต่อสัญญาหรอจะหาคนมาขายแทนหรอเพราะว่าธุรกิจของเขาเขาเติบโตเขาร่ำรวยขึ้นมาได้จนถึงทุกวันนี้ต้องบอกเลยว่าเพราะเขาเอารองเท้าของโอนิสกะเข้ามาขายถ้าโอนิสกะจะไม่ต่อสัญญากับฟิลก็รู้สึกเสียวสันหลังเหมือนกันค่ะซึ่งทางโอนิสกะวันนั้นบอกกับฟิลว่าไงรู้ป่ะคะเขาบอกกับฟิลว่าทางเดียวเลยนะที่จะทำให้โอนิสกะต่อสัญญากับฟิลคือขาย Blue Ribbon Sports ให้โอนิสกะเลย 51% ยอมปะซึ่งฟิลได้ยินแบบนั้นนะคะแกเป็นใครก็กรี๊ดเป็นฉันก็กรี๊ดแต่ฟิลกรี๊ดหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้บอกแต่ว่าถ้าเป็นกูกรีดแน่ว่าแบบเฮ้ยเป็นพาร์ทเนอร์ทำธุรกิจกันมาอยู่ๆจะมาฮุบบริษัทไปเลยเกินครึ่งงี้ใครจะไปยอมใช่ฟิลก็ไม่ยอมไม่ขายจ้าแล้วฟิลคือคิดเลยนะวันนั้นว่าวิธีเดียวเลยถ้าโอนิสกะจะไม่ต่อสัญญาแปลว่าจากนี้เราจะต้องกลายเป็นคู่แข่งกันใช่ปะวิธีเดียวเลยที่เราจะรอดได้คือทำสงครามเรียกว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยนะคะจบลงด้วยความเดือดดาลค่ะโมโหสุดๆและสิ่งแรกที่ฟิลกับโบเวอร์แมนทำหลังจากจบการประชุมนะคะก็คือการสงบสติอารมณ์ค่ะหายใจเข้าและหายใจออกลึกๆค่ะใช่สงบสติอารมณ์จริงๆ2คนคุยกันเลยนะคะว่าแกการที่เราสูญเสียโอนิสกะไปมันจะต้องไม่ใช่จุดจบของโลกใช่มันจะต้องไม่ใช่จุดจบของโลกเว้ยเราสูญเสียโอนิสกะคือเราต้องยิ่งใหญ่กว่าเดิมใช่อย่าลืมนะว่าดีไซน์ที่ขายดีที่สุดตอนนั้นคอร์เทสมันเป็นดีไซน์ที่โบเวอร์แมนเป็นคนออกแบบไงใช่โบเวอร์แมนออกแบบเองเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่า Blue Ribbon Sports ออกแบบผลิตและจัดจำหน่ายเองได้ทุกคนฟิลมันมาแล้วมาเลยเราจะเลิกขายให้โอนิสกะและหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยเราจะออกแบบเองผลิตเองจัดจำหน่ายเองฟิลนี้เลยแล้วก็มีพนักงานคนหนึ่งแย้งขึ้นมาว่าแต่พี่ครับเราต้องคิดชื่อแบรนด์ใหม่นะครับเอาชื่ออะไรดีพี่ฟิลก็เลยแบบชื่ออะไรดีวะมีพนักงานคนหนึ่งพูดขึ้นมา Nike เลยพี่ฟิลถาม Nike แปลว่าอะไรนะ
ไนกี้เป็นชื่อของเทพีแห่งชัยชนะของกรีกไงฟิลก็เลยแบบนึกออกละเคยเห็นตอนไปเที่ยวกรีซทีนึงแต่แบบไนกี้เหรอมันก็เอาจริงไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะแต่แบบเราก็มีพนักงานสวนเข้าไปทีแบบพี่ไม่มีเวลาให้พี่แล้วไม่มีเวลาให้คิดแล้วคืองานมันต้องทำแล้วชื่อแบรนด์มันต้องมาฟิลก็เลยแบบเอาว่าชื่อไนกี้ก็ไนกี้ชื่อไนกี้ก็ได้อะแล้วโลโก้ยังไงดีพนักงานบอกเอางี้ผมรู้จักน้องนักศึกษาอยู่คนนึงออกแบบโลโก้เก่งเลยเดี๋ยวให้น้องเขาออกแบบให้ไปหันไปหาน้องนักศึกษาออกแบบโลโก้ชับออกมาเป็นนี่เลยครับตึ้งเป็น Swoof ที่โด่งดังมากๆและไอ้โลโก้ Swoof เนี่ยนะวันที่น้องนักศึกษาเขาออกแบบให้เนี่ยราคาแค่$35สหรัฐเธอไม่มีใครรู้หรอกว่าไอ้ Swoof เนี่ยมันจะกลายเป็นแบบโลโก้แบรนด์ดังระดับโลกซึ่งน้องก็ไม่รู้ก็เลยคิดตังค์ไปแค่นั้นได้แบรนด์ได้โลโก้มาเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปคืออะไรหาผู้ผลิตค่ะผู้ผลิตที่ผลิตได้คุณภาพสูงในราคาที่ต่ำแบบราคาที่จับต้องได้เนาะและสิ่งที่จะต้องทำต่อมาเลยนะวันที่วิกฤตมันมาถึงอะทุกคนแบบหมดกำลังใจแน่นอนอะสิ่งนี้คือสิ่งที่ฟิลจะต้องทำให้ได้คือสร้างกำลังใจให้กับพนักงานกลับมาอีกครั้งในวันที่เกิดวิกฤตค่ะซึ่งวิกฤตครั้งนั้นฟิลประกาศกับพนักงานทุกคนเลยนะคะว่าความเป็นพันธมิตรระหว่างเรา Blue Ribbons กับ Oniska จบลงแล้วแต่เพียงเท่านี้จากนี้เราจะผลิตลายใหม่ที่ชื่อว่า Nike เพราะว่านั้นไม่มีใครรู้จัก Nike คืออะไรและบอกเลยว่าเรามีเวลาไม่มากแปลว่าเราไม่มีเวลาให้ความผิดพลาดนะนาทีนั้นฟิลพูดเสร็จเขามองไปที่สายตาของพนักงานที่กำลังฟังอยู่ฟิลบอกเลยว่าสายตาของพนักงานที่มองมามันดูแบบหดหู่มันดูท้อแท้มันดูสิ้นหวังแล้วเหมือนกับว่าการจบสัญญากับโอนิสกะเนี่ยคือจุดจบของ Blue Ribbon Sports ด้วยแล้วด้วยความเร็วไวแบบฉับพลันเลยนะคะฟิลก็เลยคิดว่าจะต้องพลิกคำพูดเพื่อที่จะพลิกสถานการณ์ออกมาด้วยค่ะฟิลพูดอย่างนี้นะคะนี่คือช่วงเวลาที่เรารอคอยนะทุกคนเราไม่ต้องขายของให้แบรนด์คนอื่นอีกแล้วโอนิสกะกดเรามาหลายปีส่งของก็ช้าออเดอร์ก็สับสนวิกฤตครั้งนี้มันจะปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระแล้วเราจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมจบคำพูดปุ๊บเสียงตบมือมาเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะความโล่งใจมันก็กลับมาล้อมกับบริษัท Blue Ribbon Sports ที่วันนั้นจะกลายเป็น Nike อีกครั้งหนึ่งตรงนี้มันกำลังบอกเราว่าอะไรรู้ไหมคะมันกำลังบอกเราว่าองค์กรที่กำลังเข้าสู่วิกฤตและกำลังจะต้องต่อสู้มันสู้ไม่ได้นะคะถ้าเราไม่สามารถที่จะทำให้พนักงานข้างในมีกำลังใจที่จะต่อสู้ได้แล้ววันนั้นฟิลประสบความสำเร็จที่จะผ่านข้อสอบข้อนี้อย่างฉลุยเลยค่ะฟิลสามารถสร้างกำลังใจให้กลับมาสู่พนักงานได้อีกครั้งหนึ่งและทำให้พนักงานที่กำลังห่อเหี่ยวกลับมาเป็นกองทัพที่แข็งแกร่งและสร้างแบรนด์ Nike ให้มันออกไปต่อสู้ในตลาดได้ค่ะหลังจากนั้นนะคะสิ่งที่ฟิลเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งก็คือกำจัดจุดอ่อนเดิมของตัวเองค่ะซึ่งจุดอ่อนหลักจุดอ่อนสำคัญของ Blue Ribbon Sports ก่อนหน้านี้นะคะก็คือการที่ผูกขาดผู้ผลิตเจ้าเดียวอยู่ที่โอนิสกะค่ะสิ่งที่ฟิลทำเพื่อแก้ปัญหาคือการสร้างเครือข่ายผู้ผลิตเลยและที่สำคัญเขาเลือกผู้ผลิตที่มอบอำนาจให้กับเขาสามารถเข้าไปควบคุมการผลิตได้อย่างเต็มที่ด้วยจบเรื่องการบริหารธุรกิจเพื่อเริ่มต้นแบรนด์ใหม่มาเป็น Nike ไปเรียบร้อยนะคะแต่กับโจทย์เก่ายังไม่จบค่ะจบไม่ได้ค่ะในเมื่อฟิลเอาโอนิสกะก็เอาเหมือนกันโอนิสกะฟ้อง Blue Ribbon Sports เลยนะคะในข้อหาที่เริ่มแบรนด์ใหม่ก็คือ Nike ค่ะซึ่งมันละเมิดสัญญาที่ระบุว่า Blue Ribbon Sports เนี่ยจะจัดจำหน่ายเฉพาะรองเท้าของไทเกอร์เท่านั้นฟิลก็เลยฟ้องกลับโอนิสกะเลยนะคะว่ามีความพยายามที่จะละเมิดสัญญาที่ให้ Blue Ribbon Sports เนี่ยเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศสหรัฐอเมริกาแต่สู้กันมันก็คงไม่ได้เลยนะคะมีแต่พังกับพังทั้งสองคนก็เลยยอมความแล้วก็แยกย้ายกันไปทำให้ในปี 1971 นะคะบริษัท Blue Ribbon Sports ได้กลายเป็น Nike อย่างเป็นทางการค่ะและถึงจุดนี้นะคะบริษัทมียอดขายทะลุ$1 ล้านสหรัฐไปเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเป็นต้นไปนะคะการขยายตัวของ Nike คือพุ่งสูงอย่างรวดเร็วมากและเมื่อพวกเขาเติบโตขึ้นนะคะเขาก็ได้กลายเป็นแบรนด์กีฬาที่โด่งดังที่สุดที่พวกเรารู้จักค่ะแหมถ้าจบตรงนี้คือแฮปปี้เอนดิ้งเลยนะคะแต่มันไม่แฮปปี้อะดิก็เลยต้องเล่าต่อฟังต่อปะ
คิดว่าการโดนโจมตีจากพาร์ทเนอร์ที่แบบว่าเติบโตมาด้วยกันเนี่ยมันดูเจ็บแสบแล้วนะคะเชื่อเถอะว่าการโดนโจมตีจากคู่แข่งในประเทศด้วยกันเองเนี่ยสนุกกว่าอีกในปี 1972 ค่ะไนกี้ไปปรากฏตัวอย่างโดดเด่นเลยในโอลิมปิกค่ะทำให้พวกเขาได้รับความสนใจบนเวทีโลกนะคะรายได้ของไนกี้ในปีนั้นเนี่ยขึ้นไปถึง$14 ล้านค่ะต่อมานะคะในปี 1976 รายได้ของไนกี้เพิ่มขึ้นเป็น2เท่าเลยเป็น$28 ล้านค่ะในปี 1977 นะคะช่วงนั้นโอ้โหไนกี้โตดีมากๆฟิลไปเปิดโรงงานผลิตไนกี้อยู่ทั่วโลกเลยค่ะช่วงนั้นเนี่ยไนกี้แบบรุ่งมากจริงๆนอกจากที่จะได้เป็นส่วนแบ่งการตลาดของแบบรองเท้ากีฬาส่วนใหญ่แล้วนะคะยังได้กลายเป็นแฟชั่นสเตทเมนต์ของโลกอีกเรียกว่าโตเร็วจนน่าอิจฉานั่นแหละค่ะและในวันที่ทุกอย่างเหมือนจะไปได้ดีนะคะปัญหาเดิมที่ฟิลเคยเจอ Happy Problems ก็เกิดขึ้นอีกครั้งค่ะคือฟิลโตเร็วมากโตเร็วซะจนทุกอย่างมันจะต้องขยายตามไปหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นโรงงานใช่ไหมคะหน้าร้านพนักงานเอาอีกแล้วทีนี้ปัญหาเดิม Fixed Cost มันใหญ่ขึ้นค่ะและวิธีที่จะแก้ปัญหานี้ได้ดีที่สุดสำหรับธุรกิจเล็กๆนะก็คือต้องขายให้ได้เยอะขึ้นแต่วันนั้นอะไนกี้ไม่เล็กละมันมีอีกวิธีที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้คือกู้เพราะถ้าเกิดกู้มาแล้วรู้ว่าเราจะสามารถสร้างรายได้มา cover ดอกเบี้ยได้กู้เถอะมันก็คงโอเคแหละซึ่งวันนั้นนะฟิลเขาก็คาดการณ์ว่าไนกี้จะทำได้ก็เลยกู้ค่ะเรียกว่าไนกี้ลงทุนทุกบาททุกสตางค์รวมถึงกู้เงินด้วยนะคะเพื่อที่จะขยายธุรกิจของไนกี้ให้มันใหญ่ซึ่งณจุดนั้นก็บอกเลยว่า cash flow ของไนกี้ไม่ได้ดีขนาดนั้นกับดัก fixed cost ด้วยการกู้เงินด้วยมันกำลังอยู่ในช่วงของการขยายเนาะซึ่งก็มีจังหวะหนึ่งที่ฟิลคิดว่าจะไประดมทุนในตลาดหลักทรัพย์นะคะก็กะว่าจะ IPO แหละแต่แล้วอยู่ๆวันดีคืนดียังไม่ทันได้ IPO นะคะก็ได้รับจดหมายมาจาก US Customs Service ประมาณพี่สัมภากรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาที่บ้านว่าฟิลติดหนี้ US Customs Service อยู่$25 ล้านตายตอนนั้นฟิลเปิดอ่านปุ๊บก็ยังคิดในใจนะคะว้ายใต้จดหมายผิดซองปะคะฟิลก็คิดว่าแบบคงผิดแหละไม่มีอะไรหรอกอยู่ๆจะไปเป็นหนี้รัฐบาลขนาดนั้นได้ยังไงและถ้าเกิดว่านาทีนั้นนะถ้าฟิลจะต้องจ่าย$25 ล้านจริงๆคือเจ๊งจ้ะฟิลก็เลยโทรเช็คสักหน่อยจดหมายผิดหรือเปล่าคะเนี่ยก็โทรไปเช็คที่ US Customs Service หลังจากโทรไป 2-3 สายก็พบว่าของจริงว่ะไม่ผิดซองซึ่งไอ้บิลเรียกเก็บเงิน$25 ล้านเนี่ยมันมาได้ยังไงรู้ไหมฟิลเขาก็เช็คเขาบอกว่ามันมีคนไปแจ้งเจ้าหน้าที่ศุลกากรค่ะให้มาเช็คบิลกับฟิลซึ่งคนที่ไปแจ้งนะคะก็คือบริษัทรองเท้าที่เป็นคู่แข่งของ Nike วันนั้นซึ่งเขามองว่า Nike มันโตเร็วจัดมันโตเร็วจนน่าอิจฉามันโตเร็วจนแบบเป็นภัยคุกคามกับแบรนด์ของเขาก็เลยรวมตัวกันนะคะเดินทางไปที่วอชิงตันไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ศุลกากรให้มาเก็บเงินกับฟิลโดยบังคับใช้สิ่งที่เรียกว่า American Selling Price หรือว่า ASP ซึ่ง ASP เนี่ยนะคะมันเป็นกฎมาตั้งแต่โบราณแล้วล่ะตั้งแต่หลัง Great Depression นะคะที่บอกว่าใครก็ตามที่นำเข้ารองเท้าจากต่างประเทศนะและมันมีหน้าตาที่คล้ายกับรองเท้าที่ขายอยู่แล้วในสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะต้องจ่ายภาษีนำเข้า 20% ของราคาขายของคู่แข่งเพื่อที่จะกันไม่ให้คนแบบเอาของจากต่างประเทศมาขายกับของคนในอเมริกาไงซึ่ง Nike ไม่ได้ผลิตรองเท้าในประเทศค่ะเขาผลิตรองเท้าที่ต่างประเทศญี่ปุ่นมั่งจีนมั่งก็ไปตั้งโรงงานอยู่ทั่วโลกเนาะก็คือนำเข้ารองเท้าเข้ามาแล้วก็มาขายในชื่อแบรนด์ Nike ในประเทศสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นใช่เลย Nike นำเข้ารองเท้ามาขายในสหรัฐอเมริกาค่ะแล้วถ้าเกิดว่าจะบังคับใช้ตามกฎAmerican Selling Price จริงๆเนี่ยนะคะ Nike จะต้องจ่ายเพิ่ม$6สำหรับรองเท้าทุกๆคู่ที่ Nike นำเข้ามาขายค่ะสิ่งที่แย่กว่าการจ่ายภาษีก้อนใหญ่คือการจ่ายภาษีย้อนหลังค่ะซึ่งใช่ไอ้ก้อนเนี้ยมันคือย้อนหลัง3ปีหลังจากที่ Nike ผลิตมาแล้วมันแปลว่า Nike ไม่รู้มาก่อนว่า Nike จะต้องจ่ายไม่รู้เอาจริงๆไม่รู้ได้ไงวะแต่ก็นั่นแหละเงินก้อนนั้นไม่มีให้จ่ายและถึงแม้ว่าเงินจะไม่มีเนี่ยนะคะฟิลรู้อย่างเดียวเลยว่าถ้าจะต้องจ่ายไอ้$25 ล้านวันนี้นะ Nike ตายแน่เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวเลยที่ฟิลทำได้คือ just do it ค่ะสู้พอเห็นแบบนี้รู้แล้วว่าทำไมฟิลตอนเด็กๆเขาอยากเป็นนักวิ่งถึงไม่ได้เป็นนักวิ่งเพราะเอาจริงๆฟิลเป็นนักสู้ตายมากค่ะต
ตอนนั้นเนี่ยนะคะพอฟิลรู้ว่าจะต้องจ่ายเงิน$25 ล้านแล้วฟิลก็รู้ด้วยว่าจ่ายไม่ไหวถ้าจ่ายคือเจ๊งแน่สิ่งที่ฟิลทำก็คือไปจ้างทนายที่ดีที่สุดเลยแล้วก็ไปขึ้นสู้บนชั้นศาลนะคะสู้กันกับสำนักงานศุลกากรค่ะแล้วก็พวกแบรนด์ที่เป็นคนไปฟ้องเนี่ยนะคะสู้3 ปีเต็มๆเลยค่ะซึ่งแบรนด์ที่เป็นคนไปฟ้องศุลกากรนะคะหลักๆก็มีอย่างเช่นแบบ Converse แล้วก็ Keds หนึ่งในกลยุทธ์ที่ Nike ใช้นะคะในการที่จะชนะการต่อสู้ครั้งนี้ให้ได้คือสร้างทีมค่ะสร้างพรรคพวกเหมือนแบบทีม Nike อะไรแต่ว่าวันนั้นไม่มีวิธีการสร้างทีมเนี่ยเขาไม่ได้แค่สร้างทีมงานหรือว่าไม่ได้สร้างแค่พนักงานในองค์กรอีกแล้วนะคะ Nike ใช้วิธีการรวบรวมจิตใจของคนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่าคนภายนอกนะคะสิ่งที่ Nike ทำคือสร้างภาพยนตร์โฆษณาออกมาเลยว่า Nike กำลังเจอกับอะไรเขาผ่านอะไรมาแล้วเขากำลังต่อสู้กับอะไรเพราะอะไรเพื่อที่จะทำให้คนเนี่ยรู้สึกมีส่วนร่วมแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นไปด้วยกับสิ่งที่ Nike กำลังเจอแล้วก็ทำให้คนเนี่ยมาเข้าข้าง Nike ซึ่งสิ่งนั้นมันได้ผลด้วยแหละจนกระทั่งเวลาไปผ่านปีนะคะทุกคนเริ่มรู้แล้วว่า Nike จะใช้วิธีอะไรบ้างในการต่อสู้มันก็เลยเกิดเป็นการยอมความขึ้นมาค่ะจาก$25 ล้านสหรัฐยอดก็ลดลงมาเหลือ$9 ล้านสหรัฐซึ่งเอาจริงๆฟิลเนี่ยเขาก็ยังคิดอยู่เลยว่า9 ล้านก็ยังเยอะอยู่ดีแต่ฟิลก็ยอมจ่ายเพราะว่าวันนั้นอะสู้มา3 ปีใช่ป่ะการดึงเวลา3 ปีนั้นก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของ Nike เหมือนกันค่ะเพราะว่า3 ปีที่ยังไม่ยอมจ่ายเงิน$25 ล้านสหรัฐ Nike เนี่ยไปทำมาค้าขายทำรายได้มาได้แล้ว$440 ล้านสหรัฐดังนั้นยอดที่เหลือวันนั้น$9 ล้านถึงแม้ว่าฟิลจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ยังเยอะอยู่ดีแต่ฟิลก็ยอมจ่ายเพราะว่าทำเงินมาได้$440 ล้านแล้วไงจะจ่าย9 ล้านมันก็ไม่สะเทือนขนหน้าแข้งขนาดนั้นเพื่อที่จะทำให้เรื่องทุกอย่างมันจบฟิลจ่าย9 ล้านให้มันจบแล้วมันก็จบไปค่ะหลังจากนั้นนะคะในปี1980 Nike ก็ได้เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์กลายเป็นบริษัทมหาชนซึ่งการเข้าเป็นบริษัทมหาชนเนี่ยเข้าไปในตลาดหุ้นก็ทำให้ Nike เนี่ยสามารถขจัดปัญหาเรื่อง cash flow เรื่องเงินสดไม่พออะไรใดๆได้หมดเกลี้ยงเลยค่ะและการที่ Nike สามารถก้าวข้ามทุกๆอุปสรรคมาได้เนี่ยมันก็ทำให้เขาเติบโตขึ้นมากแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นมากๆด้วยตอนนั้นนะคะฟิลเขาถือหุ้นของบริษัทเนี่ยอยู่ 46% ทำให้ตอนที่ Nike เข้าตลาดหลักทรัพย์ฟิลคือรวยจัดขึ้นมาเลยและยังจำเงินทุน$8,000 สหรัฐได้ป่ะที่มีคุณลุงคุณป้าพ่อแม่ของอดีตพนักงานของ Blue Ribbon Sports เป็นคนเอาเงินมาลงทุนให้ในวันที่ฟิลเขาต้องการเงินมากๆเพื่อที่จะมาสร้างออฟฟิศจำได้ไหมคะเงิน$8,000 สหรัฐที่ฟิลได้มาในวันที่เขาลำบากนั่นน่ะมันโตขึ้นไปด้วยค่ะโตตามบริษัทจาก$8,000นะไปเป็น$1,600,000 สหรัฐซึ่งฟิลบอกเลยว่านั่นคือหนึ่งในเรื่องที่ทำให้เขามีความสุขมากๆในการทำธุรกิจเพราะเขาสามารถทำให้เงินของคนที่ตั้งใจจะมาช่วยเขามันโตได้ขนาดนั้นฟิลแบบไปบอกกับคนที่เอาเงินมาลงทุนนะคะว่าแบบเนี่ยเงินมันโตไปขนาดนี้แล้วซึ่งมันเปลี่ยนชีวิตของคุณลุงคุณป้าไปเลยค่ะและแล้วในปี1986นะคะ Nike ก็สามารถโตแซง Converse ที่ไปฟ้อง Nike นั่นแหละขึ้นมาได้ค่ะทำให้ Nike นะคะกลายเป็นแบรนด์กีฬาที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาและปัจจุบันค่ะ Nike กลายเป็นสปอร์ตแบรนด์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะคะด้วยขนาด Market Cap และขนาดมูลค่าของบริษัท Nike วันนี้อยู่ที่$97,000 ล้านสหรัฐเรียกว่าอีกนิดเดียวจะถึงแสนแล้วค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเราเล่ามาให้จบแบบนี้มันก็จะแฮปปี้เอนดิ้งดีใช่ไหมคะแต่อีกแล้วแต่คลิปนี้มันยาวแล้วค่ะเราจะเล่ามากไปกว่านี้คงไม่ไหวแล้วแต่ว่า Nike หุ้นร่วงลงมาจาก All Time High เยอะแล้วนะคะคือ4 ปีหลังมาเนี้ยหุ้น Nike ร่วงยับเลยจาก All Time High ที่เคยขึ้นไป$169 สหรัฐต่อหุ้นปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ$65 สหรัฐต่อหุ้นเรียกว่า5 ปีที่ผ่านมาหุ้น Nike ติดลบไปแล้ว 71%มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแล้วแหละรองเท้าที่ขายเพื่อแรงบันดาลใจมันอาจจะไม่ใช่จุดที่เอามาขายได้ในวันนี้แล้วหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะฟังเรื่องราวของ Nike ต่อเจาะไปเลยแบบความเป็นแบรนดิ้งของ Nike แล้วความผิดพลาดว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างยังไม่ได้เขียนถ้าอยากฟังคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้เดี๋ยวหลังปีใหม่จะมาเขียนแล้วจะมาเล่าให้ฟังถ้าเกิดว่ามีคนอยากฟังนะคะแต่วันนี้มันคริสต์มาสอีฟเดอร์คืนนี้ขอไปปาร์ตี้กันนะคะ Merry Christmas ค่ะบาย